นี่เวลานี้พวกเราก็กำลังสร้างมหากุศลที่ว่าเป็นมหากุศลนี้คือสถานที่แห่งนี้เราจะใช้เป็นสถานที่ฝึกหัดจิตใจเพื่อไม่ให้มันไกลเกินไปอยู่ใกล้ป่าไม่มีเราก็สร้างเอาธรรมะต่างๆเราก็สร้างขึ้นมาในที่นี้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อไปอีกเยอะก็เรียกว่าโยมทั้งหลายเนี่ยศรัทธามาช่วยกันสร้างคลังธรรมะเมื่อมาสร้างคลังธรรมะคลังเขาก็แปลว่าที่เก็บเงินที่มากที่สุดจึงเรียกว่ากระทรวงการคลังเพราะฉะนั้นเวลานี้เรากำลังสร้างคลังธรรมะคลังธรรมะเหล่านี้จะได้มาเป็นที่ใครๆก็อยากจะได้เพราะว่าไอ้คลังธรรมะนี่ยังไม่มีใครสร้างมีแต่เขาสร้างกระทรวงการคลังเอาเงินเข้าไปเก็บทีนี้เราเอาอริยทรัพย์หรือเรียกว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเอามารวมเป็นกระทรวงการคลังของธรรมะทีนี้พวกเรามาทำบุญตักบาตรพวกเรามาปฏิบัติครุสาสมาธิทั้งฝ่ายพระภิกษุและทั้งฝ่ายโยมต่างคนต่างมาสร้างกระทรวงธรรมะกระทรวงคลังกระทรวงธรรมะกระทรวงคลังธรรมะกระทรวงคลังธรรมะใครอยากจะรู้เรื่องสมาธิมาเลยต้องการจะรูปไหนต้องการจะมาศึกษายังไงมาได้เลยนั่นก็หมายความว่าพวกเราทั้งหมดเนี่ยมีส่วนร่วมการสร้างกระทรวงการคลังธรรมะขึ้นสวัสดี